ในคำสอนของพระพุทธเจ้าศรัทธาที่แท้จริงไม่ใช่การเชื่อแบบหลับตาเชื่อแต่คือการเปิดใจเชื่อพร้อมที่จะเรียนรู้และพิสูจน์ด้วยตัวเองพระพุทธเจ้าไม่เคยบังคับใครให้เชื่อท่านตรัสไว้ชัดเจนว่าอย่าเพิ่งเชื่อเพราะได้ยินตามกันมาอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นคำเล่าลือแต่ให้ทดลองด้วยตนเองเมื่อเห็นว่าดีจริงแล้วค่อยเชื่อนี่คือข้อดีของพุทธศาสนาไม่ใช่ศาสนาแห่งความงมงายแต่เป็นศาสนาแห่งการทดลองชีวิตศรัทธาอย่างเดียวยังไม่พอลองนึกดูนะครับถ้าเรามีศรัทธาอย่างเดียวแต่ไม่มีปัญญาเราจะเป็นคนที่เชื่อทุกอย่างใครพูดอะไรก็เชื่อเจอครูคนไหนก็คิดว่าใช่จนบางครั้งหลงทางโดยไม่รู้ตัวและในทางตรงกันข้ามถ้ามีแต่ปัญญาแต่ไม่มีศรัทธาเราจะเป็นคนช่างสงสัยไปหมดคิดมากไปหมดไม่กล้าลองปฏิบัติจริงไม่ยอมเดินเพราะกลัวผิดพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เดินด้วย2 ขาเสมอขาหนึ่งคือศรัทธาอีกขาหนึ่งคือปัญญาศรัทธาที่ถูกต้องคือกล้าลองไม่ใช่หลงเชื่อศรัทธาแบบพุทธคืออะไรไม่ใช่การกราบแล้วขอให้ชีวิตดีขึ้นเฉยๆแต่คือเชื่อว่าเราฝึกได้เชื่อว่าใจเราพัฒนาได้เชื่อว่าเราพ้นทุกข์ได้และลงมือทำจริงนี่คือศรัทธาที่มีพลังแล้วปัญญาคืออะไรปัญญาในพุทธศาสนาไม่ใช่ความจำเก่งไม่ใช่เรียนบาลีเก่งแต่คือการเห็นตามจริงเห็นว่าอารมณ์โกรธไม่เที่ยงความฟุ้งซ่านไม่ใช่ตัวเราความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นและปัญญานี้ไม่ได้เกิดจากการฟังอย่างเดียวแต่เกิดจากการลงมือภาวนาสังเกตใจตนเองเมื่อศรัทธาบวกปัญญารวมกันนี่คือจุดสำคัญของวันนี้ครับเมื่อคุณมีศรัทธาคุณจะกล้าเริ่มต้นเมื่อคุณมีปัญญาคุณจะไม่หลงทางและเมื่อ2 อย่างนี้รวมกันชีวิตจะค่อยๆเปลี่ยนโดยไม่ต้องฝืนไม่ต้องแสดงแต่เปลี่ยนจากข้างในจริงๆเชื่ออย่างมีเหตุผลไม่งมงายพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เชื่อแบบตาบอดแต่สอนให้เชื่อด้วยการทดลองเชื่อด้วยการปฏิบัติเชื่อด้วยผลที่เกิดในใจตนเองเช่นเมื่อฝึกสติแล้วทุกข์เบาลงจริงไหมเมื่อรู้ทันอารมณ์แล้วใจสงบขึ้นไหมเมื่อปล่อยวางได้บ้างชีวิตเบาขึ้นไหมถ้ามันดีจริงนั่นแหละศรัทธาของแท้พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงเริ่มจากการลองจริงหลายคนอยากเปลี่ยนชีวิตแต่อยากเปลี่ยนโดยไม่เปลี่ยนตัวเองอยากได้ความสงบแต่ไม่อยากฝึกสติอยากพ้นทุกข์แต่ไม่ยอมดูใจพระพุทธเจ้าตรัสว่าถ้าอยากพ้นทุกข์ต้องกล้าดูทุกข์ตรงๆปิดท้ายด้วยพลังใจวันนี้ผมอยากให้ทุกท่านจำสูตรนี้ไว้ในใจศรัทธาบวกปัญญาเท่ากับพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงศรัทธาทำให้คุณเริ่มต้นปัญญาทำให้คุณเดินถูกทางการปฏิบัติทำให้คุณเห็นผลจริงไม่ต้องเก่งตั้งแต่วันแรกไม่ต้องสงบตั้งแต่ครั้งแรกขอแค่ไม่หยุดเพราะทุกก้าวที่คุณเดินทางทำไม่มีคำว่าศูนย์เปล่าขอให้ทุกท่านมีศรัทธาที่มั่นคงมีปัญญาที่สว่างและมีพลังเปลี่ยนแปลงชีวิตจากภายในขอทุกท่านเจริญในธรรมสาธุ